สวัสดีครับมาดูสินค้าที่น่าสนใจสำหรับสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องโชว์สินค้าเป็นหมุน360องศานะครับเครื่องวางถ่ายรูปนั่นเองตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น Display Turnable สำหรับตัวนี้ก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง20เซนหรือ7.87นิ้วนะครับรองรับน้ำหนักได้สูงสุด3กิโลเป็นพลาสติกนะครับเสียบไฟ DC 5โวลต์เป็นแท่นวางถ่ายรูปนั่นเองนะครับหรือจะโชว์ทั่วไปก็ได้นะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นแท่นที่เอาไว้วางนะครับก็จะเป็นลักษณะกลมๆหมุนได้ส่วนตัวนี้เป็นฐานก็จะมีเสียบ USB-C แล้วก็ตรงนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับส่วนตรงนี้เป็นช่องระบายลมนะผมเช็คแล้วไม่มีไฟเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับเบื้องต้นวางแบบนี้เลยครับเพื่อที่จะเอาสินค้าวางหรือถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็วางต่ออีกทีหนึ่งขยายนะครับตรงนี้เขามีคู่มือมาให้นะครับลักษณะการเชื่อมต่อใช้งานทั่วๆไป360องศาแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายนะครับสามารถหมุนไปได้ทั่วๆเลยหมุนอัตโนมัตินะครับที่ให้มาอีกอย่างก็คือเป็นสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟที่เป็นพอร์ต USB-C นะครับแล้วก็ USB-A สามารถเสียบสายชาร์จทั่วไปได้อาจจะไม่ใช้สายของเขาก็ได้ใช้สายเดิมของคุณก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าสายเดิมของคุณเนี่ยเป็นพอร์ต USB-C ก็สามารถใช้งานได้เป็น5โวลต์อยู่แล้วนะครับผมก็จะใช้สายชาร์จมือถือนี่แหละเสียบให้ชมเลยนะครับเบื้องต้นต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับไม่มีแบตในตัวนะเสียบอะแดปเตอร์ USB-C เข้าไปแบบนี้แล้วก็เปิดครับเนี่ยเขาหมุนแล้วครับพอเปิดแล้วหมุนแล้วคุณจะวางแท่นเล็กก็ได้นะครับแท่นเล็กก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันผมวางเมาส์เนี่ยครับเขาก็จะหมุนให้เราถ่ายรูปได้แบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการที่จะถ่ายรูปรอบด้านของ TV Box TX98 ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เราถ่ายรูปไว้ยาวๆแล้วก็ตัดเป็นช็อตว่าจะโชว์ตรงไหนนะครับเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆการใช้งานโดยทั่วไปก็ประมาณนี้ครับเราก็จะเอากล้องมาจ่อแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาหมุนก็ได้หรือคุณจะเอาไปโชว์สินค้าตามงานแสดงสินค้าก็ได้นะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ทั่วไปได้เขาก็หมุนไปเรื่อยแบบนี้ไม่หยุดนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งอะไรพวกนี้ได้หรือถ้าเป็นชิ้นใหญ่คุณก็เอาแผ่นใหญ่ตรงเนี้ยมาวางซ้อนเข้าไปเพิ่มขนาดนะครับแล้วก็วางสินค้าแบบนี้ก็จะสามารถโชว์สินค้าไปได้เรื่อยๆชิ้นใหญ่โดยที่ต้องไม่เกิน3กิโลนะครับสามารถที่จะใช้งานเสียบแบบนี้ได้เรื่อยๆราคาไม่แพงครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเป็นสินค้าจีนออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไปเป็นพลาสติกล้วนข้างในมีมอเตอร์เท่านั้นนะครับไม่ได้แพงอะไรสามารถสั่งซื้อมาใช้งานง่ายๆเพื่อให้สินค้าดูดีขึ้นได้นะครับเป็นสินค้ามาจากร้านเดียวกันกับที่เคยให้โปรเจคเตอร์ที่เป็น HY 300 OEM มารีวิวนะครับก็ทั่วๆไปมีสินค้าทั้งใน Shopee และ Lazada ครับสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ท่านใดต้องการทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับผมก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าทางเลือกสินค้า OEM มารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นสินค้าราคาถูกนะท่านใดชอบสินค้าประเภทนี้หรือชอบการรีวิวสไตล์ IT ปัจจุบันก็รบกวนกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ